ครับพายุบอกจะกลับบ้านครับนู่นครับพายุบอกจะกลับบ้านครับในบ้านของต่อแค่ในบ้านสูงต่อฝนตกในบ้านได้ไงข้างนอกสิต้องฝนตกข้างนอกสิในบ้านของต่อแค่ในบ้านสูงต่อฝนตกในบ้านได้ไงข้างนอกสิต้องฝนตกข้างนอกสิเรากำลังทอดที่ภาพไปทุ่งอยู่ดีใครมันเกิดใครมันเกิดใครก็ทำกล่องสวยเนาะ ท่านหนูไปไหนคะพี่สายฟ้าโคราชเอาเลิกหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่เราหรอน้องป้าจ้าไปครับผม ใครจะทำการแสดงไปครับผม ยุครับ ยุครับเหรอ